ก็จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมสักหน่อยนะครับสำหรับเจ้าปลากระทิงนะครับบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะครับปลากระทิงไซส์นี้ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับปลากระทิงตัวนี้เขาเรียกปลากระทิงตัวเมียนะครับถ้าตัวผู้จะยาวกว่านี้เยอะนะครับปลากระทิงถ้าคุณจะเจอไซส์ใหญ่อย่างนี้คุณต้องเจอตามคลองหรือแม่น้ำใหญ่ๆเท่านั้นนะครับตามคลองสายรองหรือที่ออกตามทุ่งตามนาน้อยมากครับที่จะเจอในฐานะที่ผมเคยลอกคลองสายใหญ่แม่น้ำเนี่ยนี่นะครับไซส์นี้นะครับประจำเลยครับได้กินประจำครับเบลเลอร์เลยนะครับ